ส่วนใหญ่คลิปนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องสำอางที่ตู่เนี่ยพกเวลาไปเที่ยวจริงๆนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับใครไม่ติดแต่ชาวจีนนั่นเองนะคะก็วันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศเราอยู่ที่ซีนสเปซหัวหินนั่นเองนะคะขอบคุณสถานที่สวยๆจากซีนสเปซด้วยนะคะแล้วก็มาพักที่โรงแรมของเขาก็คือแต่งหน้ามาทะเลนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่เน้นงานผิวเราก็จะเน้นงานตาเพราะว่าเราไปเห็นรูปของฝรั่งคนหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเก๋กรุบสวยกรุบมากนี่ทุกคนคือแบบว่าสวยมากคือเราไม่รู้ว่าเธอคือใครแต่ว่าเราเห็นรูปเธอใน Pinterest ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะไปไม่ยากแน่นอนขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวตู่จะลงคอนซีลเลอร์ก่อนวันนี้จะใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะคือที่ลงคอนซีลเลอร์ก่อนเพราะว่าเวลาที่หยิบคอนซีลเลอร์มาผิดเอาอันที่หมดแล้วมาช่างมันไม่เป็นไรคือที่ลงคอนซีลเลอร์ก่อนเนี่ยเวลาที่เราลงแบบว่าคุชชั่นทับอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเนียนๆไปเลยนะคะทุกคนต่อไปคุชชั่นนะคะเราใช้ของคลาวูนะคะที่มาทะเลแล้วใช้คุชชั่นเพราะอะไรเพราะว่า มันง่ายต่อการพกพาค่ะมันไม่ต้องแบบว่ารำไรต่อไปเนี่ยนะคะเราก็จะมาลงแก้มกันอย่างที่บอกว่าวันนี้คือเราดูจากลุคเขาเนี่ยนะแก้มเขามีความส้มมากเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นตัวครีมบลัชนะคะ Sexy Spaghetti ของ Happy Sunday นั่นเองนะคะซึ่งทุกคนเราใช้บ่อยมากเราใช้ทุกวันแล้วเราก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่จะหมดเราก็จะเน้นปัดแก้มตรงบริเวณนี้นะคะเหมือนหน้าแบบว่าโดนแดดแล้วแบบร้อนนะคะแก้มแดงอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะใช้แป้งฝุ่นใดๆก็ได้จะเป็นแป้งแคร์แป้งเด็กแป้งอะไรก็ได้เพราะว่าเราแค่จะเอามาเบคใต้ตาเฉยๆนะคะให้มันแบบไม่ตกล่องอะไรอย่างนี้จากนั้นนะคะเขียนคิ้ววันนี้ใช้ตัว Slim Brow นะคะของ Cos Look สีดำแต่ถึงแม้ว่าเราใช้สีดำเนี่ยแต่เราจะทาแบบธรรมชาตินะคะก่อนอื่นเราต้องปัดขนคิ้วก่อนว่าเราอยากได้คิ้วทรงประมาณไหนนี่เราอยากได้คิ้วตั้งๆนะคะเราก็จะปัดให้มันตั้งๆก่อนนี่ทุกคนวิธีการเขียนนะคะเราก็จะค่อยๆสะกิดแบบนี้นะคะเราก็จะได้ขนคิ้วที่มันมีความแบบธรรมชาตินะคะต่อไปนะคะเราจะมาคัดเบ้าตาแบบกรุบกริบกันก่อนโดยการใช้อายแชโดว์ของทาร์ตนะคะเป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะผมแล้วก็คัดเบ้าเขาก่อนวันนี้เราจะเน้นคัดเบ้านะคะวันนี้จะใส่ฟอกเราจะไม่เก่ามากใต้ตาด้วยนะจ๊ะต่อไปนะคะใช้เป็น For You Too นะคะอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัว Brush On นะคะแต่ว่าคือสีเนี่ยมันได้ใจตู่มากๆแบบมันเป็นสีส้มแบบเนี้ยทุกคนมันส้มแบบส้มจริงซึ่งเราว่ามันสะใจดีเราก็เลยจะมาใช้กับลุคนี้นะคะนี่เห็นไหมเราก็จะได้ความส้มเพิ่มขึ้นมายังคงทาแบบขัดเบ้าอยู่นะคะตรงกลางก็เว้นไว้แล้วตรงใต้ตาก็ทาให้หมดนะคะกลางตาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัว Shimmer ตัวนี้นะคะอมส้มๆชมพูเนี่ยแปะไปเลยจ้ะตาล่างเนี่ยเราก็เน้นตรงกลางๆตานะคะแล้วก็ใช้เป็นตัว glowing นะคะเป็นตัวชิมเมอร์ของโมชินะคะทาตรงบริเวณหัวตานะคะทาหนักๆเลยจ้ะไม่ต้องเกรงกลัวให้คิ้วด้วยนะคะปัดแป้งออกก่อนนะคะทุกคนเราก็จะเน้นตรงบริเวณปลายจมูกก่อนก็เน้นตรงสันตรงนี้นะคะนี่เราก็จะได้จมูกที่มันดูแบบรันๆขึ้นมาเหมือนแบบฝรั่งนะฮะต่อไปนะคะมาถึงขั้นตอนอายไลเนอร์เนี่ยวันนี้นะคะตู่ก็ใช้เป็นตัว Deja Vu Lasting Fine A Cream Pencil นะคะเราก็จะมากรีดให้แบบว่าเป็นเส้นบางๆซึ่งตัวนี้มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะบอกว่าอันนี้คือติดทนมากตัวเพิ่งได้ลองใช้นะคือเพิ่งได้มาคือเราลองเขียนที่มือแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งวันก็คือไม่หายไปไหนอ่ะลองใช้ที่ตาแล้วก็คือยังอยู่คือมันแบบติดทนมากเพราะว่ามันกันน้ำกันเหงื่อแบบก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เรามาทะเลเราต้องเจอทั้งลมทั้งแดดทั้งต่างๆนานาเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใช้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันทนมากจริงซึ่งสีเขาว่ามันจะเป็นแบบว่าน้ำตาลอมม่วงอ่ะทุกคนแล้วมันเขียนง่ายมากเนี่ยมาเดี๋ยวลองเขียนให้ดูถลึงตาขึ้นมานะคะเห็นไหมทุกคนข้างที่เรากรีดตาด้านในกับข้างที่ไม่กรีดเนี่ยข้างที่กรีดมันก็จะมีความแบบคมขึ้นนะคะตาเราจะมีความชัดขึ้นแล้วเราก็เขียนให้มันชิดโคนขนตานะฮะเราว่าตัวนี้มันเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่ด้วยเพราะว่าตัวดินสอเขาว่ามันเป็นแบบว่าเส้นแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นเส้นแบบบางๆเรียวๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากรีดอายไลเนอร์อ่ะมันจะเขียนง่ายนะคะแล้วเราก็จะเขียนหางตาให้มันยกขึ้นเบาๆนะคะเน้นหัวตาด้วยนิดนึง
แล้วก็ใต้ตาเบาๆนะคะต่อไปนะคะก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะวันนี้เนี่ยจะใช้มาสคาร่าของตัวนี้เลยเฮ้ยมาสคาร่านะคะวันนี้ใช้ของ Deja Vu Knockout Extra Volume นะคะมันจะทุกคนเดี๋ยวปัดให้ดูคือตู่เป็นบุคคลที่ขนตาสั้นแล้วก็แบบน้อยมากแล้วตัวในทุกคนมันปัดออกมาแล้วมันให้ความยาวแล้วก็ความหนาแบบธรรมชาตินะคะเนี่ยเห็นไหมทุกคนแล้วหัวแปรงเขากว้างมากเวลาปัดทีเดียวก็คือได้ทั้งแผงตานะคะ wow. เดี๋ยวเราจะขอเติมแก้มอีกนิดนึงนะคะก็คือตัว brush on นะคะสี grapefruit ของ Mochi Mochi คือสีนี้มันน่ารักมากมันมีชิมเมอร์นิดนึงก็เลยแบบว่าอยากลงมันจะได้แบบเงาๆนะคะต่อไปนะคะทาลิปสติกวันนี้ใช้เป็นลิปสติกมาลายคอสเมติกนะคะอันนี้สีบูดสบราวน์นะคะทุกคนมันเป็นสีที่ออกแบบว่าน้ำตาลแบบเนี้ยเราจะใช้แปรงเนี่ยเกลี่ยขอบปากให้มันฟุ้งๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตู่เป็นคนปากเล็กไฮไลท์นะคะก็คือจะใช้ตัวเดียวกับที่เราทาที่ตาเลยนะคะรุนแรงเหลือเกินนี่แหละจ้ะคือการแต่งหน้าเที่ยวทะเลโอ้โหแรงมากทุกคนเราลืมสิ่งหนึ่งก็คือลืมคอนทัวร์หน้านั่นเองวันนี้ก็ใช้ Benefit นะคะฮูล่านั่นเองเรียบร้อยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันนะคะแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกันว่าที่ซินสเปซหัวหินนี้มันเป็นยังไงอุ้ยตายแล้วเปลี่ยนชุดแล้วนะทุกคนเพราะว่าจะได้เข้ากับร้านตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่ร้านอะไรวะร้าน burning อะไรวะ burning light ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะก็คือยังไม่ถึงห้องจ้ะ Oh my understand ว้าวอะไรเนี่ยยังคงอยู่ดีนะคะแล้วก็ไม่ตกด้วยถึงห้องพักแล้วนะคะคือจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าถึงห้องพักหรอกเพราะว่าที่นี่มันก็ตั้งอยู่ที่ซีนสเปซอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็วันนี้ก็ไปกินข้าวไปเล่นกับเพื่อนเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้กับถึงบ้านแล้วล้างหน้าก่อนเราต้องเช็ดทำความสะอาดหน้าให้สะอาดนะคะเพราะว่าต่อให้เราแต่งหน้าน้อยแค่ไหนเราก็ต้องล้างให้สะอาดเดี๋ยวสิวมานะคะนี่ทุกคนตัวอายไลเนอร์กับตัวมาสคาร่าที่เราบอกว่ามันกันน้ำกันเหงื่อแต่ว่าเขาเช็ดออกง่ายมากเลยนะดูดิมันออกมาง่ายมากยิ่งรอบดวงตามันบอบบางมากทุกคนถ้าสมมติว่าเราแบบถูอะไรเงี้ยก็คือมันจะเหี่ยวนะคะทุกคนเช็ดออกง่ายมากเพื่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเช็ดหน้าต่อจนเสร็จนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันจนจบคลิปก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะวันนี้หมดแรงมากไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะไปหน้าต่อแล้ว